นี้จะมาท่องสูตรคูณแม่สี่ไปกันเลย4 2 8 4 32 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 48 32 49 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48ขอบคุณครับขอบคุณครับ